สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกมลชนกศรีสกุลพลรหัสนักศึกษา 59801081102 ค่ะคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่ 3 นะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ grammar หรือว่าไวยากรณ์นั่นเองค่ะซึ่งเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของ tense ทั้งหมด 12 tense ด้วยกันค่ะก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงจะได้ยินมาแล้วใช่ไหมคะว่า tense เนี่ยคืออะไรนั่นก็คือโครงสร้างนะคะในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะก็คือจะเป็นรูปแบบของประโยคนะคะเป็น sentence เวลาเราสื่อสารหรือว่าเวลาเราเขียนเนี่ยเราจะต้องรู้จัก tense ใช่ไหมคะเราจะได้ใช้ถูกว่าแต่ละ tense เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะซึ่งวันนี้นะคะฝนก็จะมาสอนในเรื่องของความหมายของ tense คืออะไรนะคะแล้วใช้อย่างไรนะคะในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราจะต้องใช้tense ยังไงถึงจะถูกต้องนะคะแล้วก็ตัวอย่างนะคะผมจะยกตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะวันนี้ทั้งหมด 12 tense นะคะถามว่ามีประโยชน์ไหมในการเรียนเรื่อง tense นะคะฝนก็คิดว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์นะคะเพราะว่าถ้าเรารู้ว่า tense นี้คือ tense อะไรและใช้ยังไงนะคะเราก็จะสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาตินะคะได้อย่างถูกและก็สมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคะแต่ถามว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่รู้เรื่อง tense เนี่ยเราก็สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าอยากให้ดีไปกว่านั้นนะคะเรารู้โครงสร้างไว้ก็ดีเนาะเราจะได้แบบสื่อสารได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วเราก็จะได้ไปบอกสอนต่อรุ่นน้องหรือว่าคนที่เรารู้จักด้วยก็ได้นะคะซึ่งวันนี้นะคะฝนจะมาสอนเรื่อง tense ทั้งหมด12 tense ใช่ไหมคะแต่ละ tense เนี่ยจริงๆเราแบ่งเป็นใหญ่ๆด้วยกัน3 tense นะคะก็จะมี present tense past tense แล้วก็ future tense นะคะแล้วก็แยกย่อยอีกเป็นทั้งหมด12 tense นะคะพูดถึงเรื่องของ present tense นะคะก็ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเรื่องของปัจจุบันนะคะ present tense ก็คือปัจจุบันว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เกิดเรื่องราวอะไรขึ้นในปัจจุบันนั่นเองค่ะพูดถึงเรื่องปัจจุบันเนาะต่อไปก็จะเป็น past tense ก็คือเรื่องที่จบไปแล้วเป็นเรื่องอดีตนะคะเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วเกิดขึ้นไปแล้วนั่นเองค่ะส่วน future tense นะคะก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าแต่ยังไม่เกิดนะคะแล้วก็จะมีการคาดการณ์โดยการใช้ future tense นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะว่าแต่ละ tense แตกต่างกันอย่างไรนะคะแล้วก็ใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลยค่ะดูกันเลยโอเคค่ะทุกคนพร้อมเรียนกันหรือยังคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าเนาะเรามาพูดถึง tense แรกนะคะวันนี้ก็จะเป็น tense present simple tense นะคะ present simple tense นะคะก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในปัจจุบันนะคะบอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วไปเช่นคนสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆนะคะซึ่งโครงสร้างของ present simple tense นะคะก็จะเป็นประธานบวก verb ช่องที่1แล้วก็เติมด้วย s หรือ es นะคะอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือว่าพหูพจน์นั่นเองค่ะตัวอย่างประโยคนะคะก็อย่างเช่น I am a student ฉันเป็นนักเรียนนะปัจจุบันนะคะฉันเป็นนักเรียนอยู่หรือไม่ก็ I live in เชียงใหม่ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างประโยคอย่างชัดเจนนะคะเดี๋ยวฝนจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่นJane goes to work by bus Jane goes to work by bus นะคะก็คือเจนเนี่ยไปทำงานโดยรถบัสนะคะตรงนี้จะสังเกตได้ว่า goes ตรงนี้จะเป็นคำกริยาช่องที่1ใช่ไหมคะเพราะว่าโครงสร้างก็คือประธานก็คือเจนตามด้วย verb ช่องที่1ก็คือ go แต่ go ที่เติม es เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะจึงเติม es นั่นเองค่ะแล้วก็ตามด้วยขยายประโยคเข้าไปอีกนะคะก็คือ to work by bus นะคะก็คือรวมๆแล้วก็คือเจนเนี่ยไปทำงานโดยรถบัสนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ she likes spicy food she likes spicy food นะคะตัวนี้เธอชอบอาหารรสจัดตรงนี้สังเกตเหมือนกับเมื่อกี้เลยค่ะก็คือคำกริยาเป็น verb ช่องที่1แต่ว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะจึงเติม es นั่นเองนะคะในคำว่ากริยานะคะก็คือเธอชอบอาหารรสจัดก็เป็น she likes spicy food นั่นเองค่ะโอเคค่ะพอจะเข้าใจไหมคะว่า present simple tense เนี่ยก็คือเป็นการบอกเล่าเรื่องราวทั่วๆไปในปัจจุบันนะคะอย่างเช่นอย่างที่บอกนะคะก็ I am student I live in เชียงใหม่อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้น่าจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู tense ที่2กันเลยนะคะค่ะ tense ที่2นะคะก็จะเป็น present continuous tense นะคะ present continuous tense นะคะก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นณขณะนี้นะคะหรือใช้พูดถึงอนาคตอันที่จะเกิดขึ้นนี้แน่นอนนั่นเองค่ะจะสังเกตเห็นโครงสร้างนะคะก็จะเป็น
ประธาน s บวก is am are นะคะบวก verb เติม ing นะคะก็คือ subject บวก is am are verb to be นะคะบวกด้วย verb ing นั่นเองค่ะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ I am eating right now I am eating right now แปลว่าฉันกำลังกินข้าวตอนนี้ฉันกำลังกินข้าวอยู่นะคะก็คือเป็นการบอกเรื่องราวปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นอยู่กำลังทำอยู่นะคะจะสังเกตเห็นว่าที่เกิดขึ้นอยู่ now นะตอนนี้จะเติม ing ใช่ไหมคะคำกริยาจะเติม ing นะคะอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ I am studying Chinese I am studying Chinese นะคะแปลว่าฉันกำลังเรียนภาษาจีนอยู่ตรงนี้จะสังเกตตรงที่ว่าประธานก็คือ I ใช่ไหมคะ verb to be ก็คือ am study เป็นคำกริยาเติม ing ก็เป็น studying นะคะนี่ก็จะเป็นรูปแบบของ present continuous tense นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะก็คือ I am flying to Canada tomorrow I am flying to Canada tomorrow แปลว่าฉันกำลังจะไปแคนาดาในวันพรุ่งนี้ก็คือฉันไปแน่ๆแหละแปลว่าจองตั๋วไว้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็คือจะไปพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จะเห็นโครงสร้างประโยคนะคะก็จะเป็นประธานก็คือ I นะคะตามด้วย verb to be ก็คือ am แล้วก็ตามด้วยกริยาเติม ing ก็คือ flying นะคะโอเคค่ะอันนี้จะเป็น tense ที่2นะคะก็คือ present continuous tense นะคะ tense แรกก็คือ tense อะไรคะ tense present simple tense นั่นเองค่ะอันนี้เพิ่ง2 tense นะคะเหลืออีก10 tense ด้วยกันนะคะเหลืออีก10 tense ด้วยกันโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปต่อที่ tense ที่3เลยดีกว่านะคะโอเคค่ะต่อมานะคะก็จะเป็น tense ที่3นะคะก็คือ present perfect tense นะคะ present perfect tense นะคะก็จะเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์ที่ดำเนินเสร็จไปแล้วหรือว่าเคยทำมาแล้วนะคะแล้วก็มีผลต่อปัจจุบันนั่นเองค่ะโครงสร้างนะคะของ present perfect tense นะคะก็จะเป็น subject บวก has have บวก verb ช่องที่3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะเช่นI have eaten rice I have eaten rice หมายความว่าฉันกินข้าวเสร็จแล้วนะคะฉันกินข้าวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะในรูปประโยคนะคะก็จะเห็นประธานก็คือ I นะคะตามด้วย have แล้วก็ตามด้วยกริยานะคะช่องที่3กริยาช่องที่3ของ eat นะคะก็คือ eaten เองค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะคะเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างอีก1ตัวอย่างค่ะต่อมานะคะก็จะเป็น she has finished her homework she has finished her homework นะคะจะสังเกตได้ว่าประธานเป็น she นะคะเป็นเอกพจน์ตามด้วย has แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่3นะคะกริยาช่องที่3ของ finish นะคะก็คือ finishes นั่นเองค่ะแล้วก็ตามด้วยขยายประโยคนะคะก็คือ she has finished her homework หล่อนทำการบ้านเสร็จแล้วหล่อนทำการบ้านของหล่อนเสร็จแล้วนั่นเองค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะเราผ่านไป3 tense แล้วนะคะต่อไปตามไปที่ tense ที่4กันเลยค่ะมาต่อกันที่ tense ที่4นะคะก็คือ present perfect continuous tense นะคะ present perfect continuous tense นะคะก็จะใช้บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะแต่ในขณะที่พูดเหตุการณ์เนี่ยก็ยังไม่จบก็คือยังดำเนินการอยู่นะคะเรามาดูโครงสร้างของ present perfect continuous tense กันดีกว่าค่ะโครงสร้างนะคะก็จะเป็น s subject บวก has บวก have been บวก verb ing นั่นเองค่ะประธานบวก has บวก have been บวก verb ing นะคะตัวอย่างนะคะเช่น I have been playing football for 30 minutes I have been playing football for 30 minutes นะคะก็คือเนี่ยฉันเล่นฟุตบอลตั้งแต่30 นาทีที่แล้วก็คือเล่นต่อเนื่องอยู่ก็คือตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ฉันเล่นฟุตบอลได้เวลา30 นาทีแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2ค่ะก็คือ she has been sleeping for 4 hours she has been sleeping for 4 hours แปลว่าเธอเนี่ยหลับมาได้4 ชั่วโมงแล้วปัจจุบันก็ยังหลับอยู่นะคะก็คือยังไม่ตื่นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่และดำเนินการอยู่นะคะทุกคนก็พอจะนึกออกใช่ไหมคะเช่นอย่างที่บอกนะคะก็คือ she has been sleeping for 4 hours ก็คือเธอเนี่ยหลับมาได้4 ชั่วโมงแล้วปัจจุบันเธอก็ยังไม่ตื่นก็เหมือนเรากำลังจะเล่าใครสักคนว่า
เนี่ยเขานอนหลับนะแต่ว่าเขายังไม่ตื่นเลยอะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะต่อไปเรามาต่อกันที่ tense ที่ 5 กันเลยดีกว่านะคะ tense ที่ 5 นะคะก็คือ past tense นะคะ past simple tense นั่นเองค่ะ past simple tense นะคะจะเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์ในอดีตที่จบลงไปแล้วนะคะอันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็เคยจะคุ้นนะคะเคยจะได้ใช้ได้ยินกันบ้างแล้วนะคะก็คือ past simple tense นะคะโครงสร้างของ past simple tense นะคะง่ายๆเลยค่ะก็คือประธานนะคะ subject บวก verb ช่องที่ 2 หรือว่ากริยาช่องที่ 2 นั่นเองค่ะตัวอย่างประโยคนะคะก็อย่างเช่นI went to school yesterday I went to school yesterday ตรงนี้นะคะเราจะสังเกตนะคะที่กริยาเป็นส่วนใหญ่นะคะจะเป็นกริยาช่องที่2นะคะก็คือประธานนะคะในที่นี้ก็คือ I กริยาช่องที่2นะคะก็คือ went ซึ่งกริยาช่อง1ของคำว่า went นะคะก็คือ go นั่นเองค่ะแล้วก็มีช่วงเวลาระบุด้วยนะคะว่าเป็นอดีตที่จบลงไปแล้วก็คือ I went to school yesterday ในที่นี้ก็คือ yesterday นะคะซึ่งแปลว่าเมื่อวานนี้นะคะก็คือเรื่องราวเนี่ยได้จบลงไปแล้วแปลรวมๆก็คือฉันไปโรงเรียนเมื่อวานนี้นี่เองค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เรากำลังพูดถึงเรื่องราวในอดีตที่มันจบลงไปแล้วเอามาพูดใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองค่ะต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่าง I ate bananas last week I ate bananas last weekนะคะก็คือฉันกินกล้วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องที่จบลงไปแล้วใช่ไหมคะในที่นี้แล้วก็ดูประธานนะคะก็คือ I บวกด้วย verb ช่องที่2ในที่นี้ก็คือ ate นะคะซึ่ง verb ช่องที่1ก็คือ eat verb ช่องที่2ก็คือ ate นั่นเองนะคะแล้วก็ใช้ verb ช่องที่2ตามด้วย banana last week ตรงนี้นะคะก็อย่างเช่นข้อเมื่อกี้เลยค่ะเราจะมีเวลานะคะเป็นตัวบ่งว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือตรงนี้ last week นะคะก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองค่ะค่ะมาต่อกันที่tense ที่6นะคะก็คือ past continuous tense นะคะ past continuous tense นะคะก็จะใช้บอกเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะหรืออาจจะพูดถึง2เหตุการณ์ในอดีตนะคะโดยเหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็เหตุการณ์ที่2เนี่ยก็คือแทรกเข้ามานะคะก็คือจะมี2เหตุการณ์ในเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะอย่างเช่นเรามาดูโครงสร้างกันดีกว่านะคะส่วนลืมบอกไปโครงสร้างนะคะก็คือประธาน subject บวก was หรือ were ตามด้วย verb ing นะคะก็คือประธานบวก was were ตามด้วย verb ing นะคะตัวอย่างเช่นI saw a big elephant while I was walking to school I saw a big elephant while I was walking to school ก็คือฉันเห็นช้างตัวหนึ่งในขณะที่ฉันกำลังเดินไปโรงเรียนนั่นเองค่ะจะสังเกตได้ว่ามันจะมี2เหตุการณ์นะคะเข้ามาประกบกันนะคะอย่างเหตุการณ์แรกก็คือ I saw a big elephant ก็คือฉันเห็นช้างตัวหนึ่งนะคะฉันเห็นช้างตัวหนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์หนึ่งมาทับเนี่ยมันก็จะมีคำเชื่อมไหมคะคำเชื่อมนะคะอย่างเช่นในนี้นะคะก็จะเป็นคำว่า while แปลว่าในขณะที่นะคะแล้วก็ตามด้วยเหตุการณ์ที่2ก็คือ I was walking to school ก็คืออดีตนั่นเองค่ะก็คือฉันในขณะที่ฉันเนี่ยกำลังเดินไปโรงเรียนนะคะจะเห็นได้ว่าเรามีตัวกั้นกลางใช่ไหมคะก็คือ while นะคะเมื่อพูดรวมกันก็จะเป็น I saw a big elephant while I was walking to school นะคะก็จะแปลว่าฉันเห็นช้างตัวหนึ่งเนี่ยในขณะที่ฉันกำลังเดินไปโรงเรียนก็คือ2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในอดีตนั่นเองค่ะแล้วเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ We were eating dinner when Dad came home We were eating dinner when Dad came home ก็คือพวกเราเนี่ยกำลังกินข้าวเย็นอยู่ตอนที่พ่อมาถึงก็คือจะมีเหตุการณ์2เหตุการณ์พร้อมกันนะคะแล้วก็จะมีคำเชื่อมเหมือนเมื่อกี้นะคะแต่คำเชื่อมนี้จะเป็นคำเชื่อมที่เป็น when นะคะก็คือWe were eating ก็คือเนี่ยพวกเรากำลังกินข้าวเย็นกันอยู่ใช่ไหมคะตอนที่พ่อมาถึงก็คืออีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือพ่อมาถึงเหมือนเรากำลังพูดเรื่องราวที่มันจบลงไปแล้ว2เหตุการณ์ซ้อนกัน2เหตุการณ์นั่นเองค่ะโอเคค่ะไม่งงนะคะก็ถ้าอธิบายไม่เข้าใจไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่tense ที่7กันเลยค่ะไปเลยค่ะโอเคค่ะแล้วก็มาถึง tense ที่7กันแล้วนะคะนั่นก็คือ past perfect tense นั่นเองค่ะ past perfect tense นะคะก็จะใช้พูดถึงเหตุการณ์2เหตุการณ์ในอดีตนะคะโดยเหตุการณ์แรกเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดำเนินมาได้ในระยะหนึ่งนะคะจนจบลงจากนั้นนะคะก็จะมีเหตุการณ์ที่2ตามมานั่นเองค่ะรูปแบบโครงสร้างนะคะก็จะเป็นประธานบวกด้วย had บวก verb ช่องที่3subject บวก has บวก verb ช่องที่3นะคะอย่างเช่น
I had eaten a pizza before I went to bed I had eaten a pizza before I went to bed ก็คือฉันได้กินพิซซ่าก่อนที่ฉันเนี่ยจะเข้านอนนะคะจากประโยคนะคะเราจะสังเกตเห็นประธานนั่นก็คือ I ตามด้วย had นะคะแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่3ในที่นี้ก็คือ eaten นั่นเองค่ะและเราก็จะเห็นตัวเชื่อมนะคะที่เป็นเหตุการณ์ที่2ก็คือ before แปลว่าก่อนนั่นเองค่ะถ้าพูดรวมๆก็คือฉันได้กินพิซซ่าก่อนที่ฉันจะเข้านอนนั่นเองค่ะก่อนที่จะเข้านอนนะคะก็คือกินก่อนอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2นะคะก็คือ I had work for 8 hours before Emma arrived นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ I had work for 8 hours before Emma arrived นะคะตรงนี้ก็ฉันทำงานเป็นเวลา8ชั่วโมงก่อนที่เอมม่าจะมาคล้ายๆกับเมื่อกี้ค่ะแล้วก็ไปดูโครงสร้างนะคะก็คือประธานก็คือ I ตามด้วย had นะคะแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่3นะคะก็คือ work นะคะ work ed นะคะก็คือ work นิดนึงนะคะ for 8 hours before Emma arrived นะคะก็ใช้คำเดิมค่ะก็คือ before นะคะจะเป็นตัวที่กำลังจะบอกว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นเหตุการณ์อะไรนั่นเองค่ะ tense ที่8นะคะก็คือ past perfect continuous tense นะคะ past perfect continuous tense นะคะก็จะใช้คล้ายๆกับ past perfect tense นะคะก็คือบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตดำเนินมาเป็นระยะเวลาหนึ่งก็คือจะมี2เหตุการณ์เช่นเดียวกันนะคะแต่จะเน้นเป็นการบอกเวลามากกว่าการกระทำนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะคะโครงสร้างของpast perfect continuous tense นะคะก็จะเป็นประธานนะคะ s บวก had บวก been บวก verb เติม ing นะคะประธานบวก has บวก been นะคะแล้วก็ตามด้วยกริยาเติม ing นะคะเดี๋ยวเราไปดูประโยคกันเลยค่ะประโยคแรกนะคะ I had been waiting for the train for 3 hours before it arrived นะคะ I had been waiting for the train for 3 hours before it arrived นะคะก็คือฉันเนี่ยได้รอคอยรถไฟเป็นเวลาตั้ง3ชั่วโมงนะก่อนที่มันจะมาถึงก็คือเราจะเน้นในเรื่องของเวลานะคะอย่างในรูปโครงสร้างประโยคนะคะในตรงนี้ประธานก็คือ I ตามด้วย had ตามด้วย been แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่3verb ที่เติม ing นะคะก็คือ waiting นั่นเองค่ะแล้วก็ตามขยายประโยคต่อไปนะคะก็คืออย่างที่ฝนบอกนะคะที่มันคล้ายกับ past perfect tense นะคะเพราะว่ามี2เหตุการณ์ที่เข้ามาเชื่อมกันใช่ไหมคะในนี้ก็จะมีคำเชื่อมด้วยคำว่า before เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันต่อค่ะตัวอย่างที่2นะคะก็คือ we had been walking for 1 hour when we saw the bird นะคะthat bird ค่ะขออภัยนะคะอีกรอบนึงนะคะ we had been walking for 1 hour when we saw that bird นะคะก็คือพวกเราได้เดินตั้ง1ชั่วโมงเนี่ยตอนที่พวกเราเห็นนกตัวนั้นนะคะก็คือคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยค่ะประธานนะคะก็จะเป็น we ตามด้วย had ตามด้วย been นะคะแล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing ก็คือ walking นะคะแล้วก็ตามด้วยขยายประโยคต่อไปนะคะตัวนี้ในคำเชื่อมนี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นคำว่า when นั่นเองค่ะก็คือเป็นตัวเชื่อมของอีกประโยคหนึ่งนะคะค่ะและในส่วนของ tense ที่9นะคะก็จะเข้าสู่ future tense นะคะก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในอนาคตนั่นเองค่ะแล้วมาเริ่มกันที่ future simple tense นะคะ future simple tense นะคะก็จะเป็นการคาดการณ์เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ยังไม่เกิดนั่นเองค่ะโครงสร้างนะคะก็จะเป็นประธาน s บวก will บวก verb ช่องที่1นะคะประธานบวก will บวกกริยาช่องที่1นะคะยกตัวอย่างเช่น I will go to school tomorrow I will go to school tomorrow หมายถึงฉันจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้จากในประโยคนะคะเราจะเห็นตัวที่บ่งว่าเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันกับโครงสร้างเลยนะคะประธานก็คือ I ตามด้วย will ก็คือจะนะคะแล้วก็ go ก็คือกริยาช่องที่1แล้วก็ตามขยายประโยคต่อไปอีกนะคะก็คือ I will go to school tomorrow ก็แปลว่าฉันเนี่ยจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้คิดว่าต้องไปประมาณนี้นะคะก็คือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเดี๋ยวต่อไปตัวอย่างที่2นะคะก็คือI will go home before it rains ก็คือ I will go home before it rains ก็คือฉันจะกลับบ้านก่อนที่ฝนจะตกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะตัดสินใจในทันทีว่าจะต้องทำอะไรนั่นเองค่ะก็คือจะทำแน่ๆก็คือเราเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะพูดถึงในอนาคตใช่ไหมคะก็จะเป็นโครงสร้างคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยก็คือ
I เป็นประธานนะคะ subject ก็คือ I ตามด้วย will แล้วก็ตามด้วย go เหมือนเดิมค่ะtense ที่10นะคะก็คือ future continuous tense นะคะ future continuous tense นะคะก็จะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแน่ๆในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของอนาคตนะคะโครงสร้างนะคะก็จะเป็นประธานนะคะก็คือ s บวก will บวก be แล้วก็ตามด้วย verb ing นะคะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นshe will be waiting when you arrive นะคะ she will be waiting when you arrive ก็แปลว่าหล่อนกำลังจะรอคอยเมื่อคุณมาถึงนะคะในประโยคนี้นะคะก็จะเห็นว่า subject เนี่ยก็คือ she ตามด้วย will แล้วก็ตามด้วย be นะคะแล้วก็ต่อด้วยกริยาที่เติม ing ก็คือ waiting นะคะ when you arrive ก็เหมือนกำลังจะบอกว่าเนี่ยหล่อนกำลังรอคอยคุณเมื่อคุณมาถึงก็คือเหตุการณ์มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะคะโอเคแล้วต่อไปนะคะตัวอย่างที่2ก็ when you arrive I will be swimming when you arrive I will be swimming ก็หมายถึงว่าตอนที่คุณมาถึงเนี่ยฉันก็คงกำลังจะว่ายน้ำอยู่นะคะก็คือเหมือนกำลังพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆนะคะเดี๋ยวเราก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยค่ะก็คือประธานก็คือ I ตามด้วย will ตามด้วย be แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing นะคะตรงนี้ประโยคจะเห็นว่าสลับกันจะเอาประโยคด้านหลังมาไว้ด้านหน้านะคะซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าแปลความหมายได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ tense ที่11นะคะก็คือ future perfect tense นะคะ future perfect tense นะคะก็จะเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นเมื่ออดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตก็ได้นะคะและก็ดำเนินต่อไปเพื่อที่จะไปจบในอนาคตอย่างแน่นอนหรือว่าก่อนจะมีอีกเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะก็เน้นว่าแบบไปจบในอนาคตนะคะก็คือเน้นการบอกจุดจบนะคะใน tense นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของ future perfect tense นะคะ future perfect tense นะคะก็คือประธาน s บวก will บวก have บวก verb ช่องที่3นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูประโยคกันนะคะประโยคแรกนะคะก็คือ I will have eaten breakfast at 8 o'clock tomorrow I will have eaten breakfast at 8 o'clock tomorrow นะคะก็คือฉันเนี่ยจะกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยเวลา8 โมงวันพรุ่งนี้ก็คือมีบ่งบอกเวลาจบแน่นอนก็คือ8 โมงเช้าพรุ่งนี้ฉันจะกินข้าวเสร็จนะคะในประโยคนะคะก็จะเห็นว่า subject นะคะประธานก็คือ I ตามด้วย will ตามด้วย have ตามด้วย verb ช่องที่3ก็คือ eaten นะคะแล้วก็ตามด้วยประโยคขยายนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะก็คือ they will have finished the work by next week นะคะก็คือ they will have finished the work by next week นะคะก็คือพวกเขาจะเสร็จสิ้นการทำงานเนี่ยภายในสัปดาห์หน้านะคะก็คือการบอกจุดจบที่แน่นอนว่าเขาจะเสร็จภายในสัปดาห์หน้านะคะในประโยคก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยค่ะก็คือประธานจะเป็น they ตามด้วย willตามด้วย have แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่3 finish นะคะแล้วก็ตามด้วยขยายประโยคต่อไปนะคะโอเคค่ะแล้วก็มาถึง tense สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะก็คือ future perfect continuous tense นั่นเองค่ะ future perfect continuous tense นะคะจะเป็นการพูดถึงเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นและบอกได้ว่าต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาเท่าไรกี่ปีกี่วันกี่เดือนนะคะก็คือรู้จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์อาจจะเริ่มมาจากอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตนะคะแล้วเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็จะไปจบลงที่อนาคตหรือก่อนที่จะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของ future perfect continuous tense กันดีกว่านะคะโครงสร้างนะคะก็คือประธาน s บวก will บวก have บวก been แล้วก็บวกด้วย verb ing นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะเช่นat 10 o'clock tomorrow we will have been working on farm for 2 hours นะคะก็คือ at 10 o'clock tomorrow we will have been working on farm for 2 hours นะคะก็คือเวลา 10 นาฬิกาพรุ่งนี้พวกเราจะกำลังทำงานในฟาร์มเป็นเวลา2 ชั่วโมงก็คือเราจะระบุเวลาไปด้วยนะคะแล้วก็ระบุเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะระบุเวลาอย่างชัดเจนในที่นี้ก็คือ2 ชั่วโมงใช่ไหมคะจากรูปแบบประโยชน์นะคะก็คือประธานเนี่ยก็คือ we ตามด้วย will ตามด้วย have ตามด้วย been แล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing นั่นเองค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะก็คือ he will have been living here for 3 years next month นะคะก็คือHe will have been living here for 3 years next month นะคะก็คือ
เขาคงจะอาศัยอยู่ที่นี่มาครบ3 ปีแล้วในเดือนหน้าก็คือมีระบุเวลาอย่างชัดเจนก็คือ years นะคะก็คือ3 ปีแล้วในเดือนหน้าเหมือนเขาก็อาศัยอยู่ที่เนี่ยมา3 ปีแล้วก็คือเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตนะคะแต่ว่าเรามีเวลาบ่งบอกชัดเจนถึงจุดจบของเหตุการณ์ก็คือ3 ปีในเดือนหน้านั่นเองนะคะตัวอย่างประโยคก็คล้ายกันกับเมื่อกี้เลยค่ะประธานก็จะเป็น he ตามด้วย will ตามด้วย have ตามด้วย been แล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing นะคะก็คือ living นั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ก็ได้เรียนเรื่อง tense ไปทั้งหมด12 tense ด้วยกันนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะฝนอาจจะสอนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะแต่เชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ความรู้ไปบ้างนะคะเดี๋ยวท้ายนี้นะคะฝนก็จะทิ้งลิงก์นะคะไว้ให้เพื่อนๆนะคะได้ดาวน์โหลดเจ้าตัวตารางนะคะที่เป็นโครงสร้างนะคะแล้วก็มีเจ้าตัวตารางเปล่านะคะว่าให้เพื่อนๆได้ฝึกฝนนะคะในการเขียนโครงสร้างของ tense แต่ละ tense นะคะอันนี้ทำเองกับมือเลยนะคะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดจากลิงก์ด้านล่างนี้นะคะเพื่อนำไปฝึกฝนได้นะคะเพราะว่าฝนเองก็เพิ่งมาเรียนรู้12 tense ตอนเข้ามหาลัยนี่เองค่ะก็หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้วติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย